บนโซเชียลแชร์ว่าถุงผ้าสปันบอนที่หน้าตาเหมือนถุงผ้านี้จริงๆแล้วไม่ใช่ถุงผ้าเมื่อย่อยสลายแล้วกลายเป็นไมโครพลาสติกชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและควรจะบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยโลหะและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจะถุงแบบที่ว่านี้ไม่ใช่ถุงผ้าแต่ทำมาจากพลาสติกจริงเหรอครับใช่ครับวัตถุดิบเนี่ยเป็นพลาสติกครับเจ้าถุงสปันบอนเนี่ยมันก็เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอประเภทหนึ่งเราเรียกว่านอนวูฟเวนผลิตมาจากเทอร์โมพลาสติกที่นิยมใช้กันก็คือโพลีโพรพิลีนหรือว่า PP แล้วก็โพลีเอสเตอร์หรือว่าเพชรที่เราใช้ทำขวดน้ำใสๆนี่แหละครับวัสดุแบบนี้มีข้อดียังไงไหมครับผลิตภัณฑ์ประเภทนอนวูฟเวนมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผลิตได้เร็วลดต้นทุนถ้าเราใช้ถุงก๊อบแก๊บมันอาจจะมีความแข็งแรงไม่มากใช้ซ้ำแค่ครั้ง2 ครั้งก็จะเสียหายก็ต้องทิ้งไปเป็นขยะแต่การใช้ถุงสปันบอนเนี่ยสามารถใช้ได้อาจจะหลาย10 ครั้งก่อนที่มันจะเสียสภาพแล้วก็ต้องทิ้งไปอาจารย์ใช้ไมโครสโคปส่องขยายให้เห็นโครงสร้างถุงสปันบอนด้วยกล้องจุลทรรศน์ถุงสปันบอนเนี่ยเกิดจากการที่เราปั่นเส้นใยแล้วก็เอามาวางให้มันจัดเรียงตัวกันแบบสุ่มเพราะจะเห็นเส้นใยเนี่ยวางเรียงตัวกันอย่างไม่เป็นระเบียบแต่ว่าจะทำให้มันแข็งแรงเนี่ยเขาต้องเอามาเชื่อมกันเพราะน่าจะเห็นจุดที่เขาใช้ความร้อนทำให้มันเกิดการเชื่อมติดกันเพื่อเสริมความแข็งแรงของเส้นใยครับซึ่งหากลองส่องถุงผ้าเทียบกันดูเราจะเห็นความแตกต่างของโครงสร้างของมันเราจะเห็นการบิดเกลียวของเส้นใยซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตเป็นเส้นได้ตรงนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ถุงผ้ามีความแข็งแรงเขายังแชร์บอกว่าถุงพลาสติกสปันบอนแบบนี้กลายเป็นไมโครพลาสติกได้เจ้าสปันบอนนะครับมันก็ทำมาจากพลาสติกเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็กลายเป็นไมโครพลาสติกก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงครับเหมือนพลาสติกทั่วๆไปก็คือมันจะต้องถูกทิ้งถูกแรงกระแทกแรงเชิงกลเจ้าพวกนี้มันก็จะแตกออกจะกลายเป็นชิ้นที่มีขนาดอนุภาคเล็กเราเรียกว่าไมโครพลาสติกถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการใช้ถุงแบบนี้เลยสิครับต้องแล้วแต่สถานการณ์นะครับเพราะว่าสปันบอนเนี่ยต้นทุนจะต่ำกว่าถุงผ้านั้นถ้าเกิดว่าณเวลาตรงนั้นสปันบอนก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าถุงก๊อบแก๊บแต่ถ้ามีทางเลือกที่จะเป็นถุงผ้าก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าถ้าในด้านความทนทานเมื่อใช้ซ้ำถุงผ้าย่อมดีที่สุดถุงผ้าความแข็งแรงมันดีกว่าจำนวนครั้งในการใช้ซ้ำก็ดีกว่าและในด้านการย่อยสลายและถุงผ้าส่วนมากเนี่ยทำมาจากผลิตภัณฑ์ประเภทฝ้ายซึ่งเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้ง่ายกว่าผลิตภัณฑ์ประเภทพลาสติกถุงก๊อบแก๊บแล้วก็ถุงสปันบอนเนี่ยคล้ายกันนะครับเนื่องจากวัตถุดิบเป็นพวกโพลิเมอร์สังเคราะห์ก็จะย่อยสลายได้ยากในธรรมชาติแต่วัสดุอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเราใช้ซ้ำหรือเปล่าใช่ครับถ้าเราสามารถจะใช้มันได้ซ้ำหลายครั้งเราก็จะใช้ทรัพยากรน้อยลงถุงผ้าเนี่ยเหมือนจะย่อยสลายง่ายนะครับแต่ว่าการได้มาซึ่งถุงผ้าเนี่ยก็มีกระบวนการทางอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องพอสมควรการผลิตถุงผ้าเนี่ยก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเอาถุงผ้ามาแล้วใช้ครั้งเดียวทิ้งแม้จะย่อยสลายได้มันก็จะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพฤติกรรมในการ reuse ใช้ซ้ำจนกระทั่งมันหมดสภาพไปดังนั้นสรุปแล้วเรื่องถุงสปันบอนนี่เป็นยังไงครับเรื่องนี้ก็มีข้อเท็จจริงก็คือถุงสปันบอนเนี่ยเป็นพลาสติกแล้วก่อให้เกิดไมโครพลาสติกได้ครับแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือเราจะต้องเอาวัสดุต่างๆมาใช้ซ้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่ว่าจะเป็นวัสดุประเภทใดก็ตามครับใช้ซ้ำลดการใช้เท่าที่จำเป็นและแปรรูปกลับมาใช้ใหม่คือลักษณะนิสัยที่จะช่วยดูแลโลกนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์คิดดีๆก่อนที่ท่านจะแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์